สวัสดีครับ PP Channel ครับวันนี้อยู่กับเมาส์ที่ใครหลายๆคนต่างเฝ้ารอครับรวมถึงตัวผมด้วยนะครับก็คือ Razer Viper V4 Pro ครับคือเมาส์ตัวเนี้ยเราเห็นภาพหลุดมานานมากๆแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เราได้สัมผัสตัวจริงแล้วคือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่วนมากจะเปลี่ยนแปลงข้างในเว้ยเพราะว่าภายนอกมันเหมือนเดิมมีการเปลี่ยนแปลงสเปคภายในที่ผมคิดว่าโอเคแหละแต่คลิปนี้ผมจะมาแชร์ความเห็นของผมแล้วกันว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมี V3 อยู่แล้วสมควรที่จะเปลี่ยนไหมนะครับคลิปวันนี้มาเล่าให้ฟังก็คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับซื้อเองรีวิวเองนะครับแล้วก็เป็นราคาที่ผมคิดว่าก็รับได้อะเพราะว่าก็ใช้โค้ดเหลืออยู่ที่ราวๆ 4,300 นะครับก็ควรจะซื้อราคาประมาณนี้ถึงจะดีนะครับก็เหมือนเดิมครับมี2สีคือขาวกับดำเนอะผมก็เลือกเป็นเวอร์ชันสีขาวมานะครับมีความคลีนมากๆผมคิดว่าเพื่อนๆคงเห็นรีวิวจากเจ้าอื่นๆแล้วล่ะก็อันนี้เปรียบเทียบกับ V3 นะครับ V3 สีดำชั่งน้ำหนักกันนิดนึงครับ V4 เนี่ยชั่งจริงอยู่ที่ราวๆ50เป๊ะๆเลยนะครับเปรียบเทียบกับ V3 หน่อย V3 เนี่ยอยู่ที่ราวๆ54.6นะครับต่างกันประมาณ 4.6 กรัมผมขอเปรียบเทียบอีกตัวนึงได้ไหม ATK X1 อันนี้เป็นเวอร์ชัน Ultimate นะครับเวอร์ชัน Ultimate อยู่ที่ 58.8 หนักที่สุดเลยเรื่องของสัดส่วนรูปทรงผมคิดว่ามันเหมือนกันนะครับแล้วก็ทาง Razer เขาก็เคยบอกว่าคือถ้าเกิดมันดีอยู่แล้วอ่ะมันก็ไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนรูปทรงซึ่งสิ่งนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าการที่เราเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแค่มิลถึง2มิลน่ะแต่โปรเพลเยอร์เขารับรู้นะครับการที่เราต้องมาเริ่มปรับตัวใหม่อ่ะมันคิดว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่ในเมื่อรูปทรงมันดีอยู่แล้วมันเข้ามืออยู่แล้วมันสร้างความได้เปรียบอยู่แล้วผมคิดว่าการใช้รูปทรงเดิมก็ไม่เสียหายอะไรนะครับซึ่งผมก็เห็นด้วยก็โอเคแหละแต่น้ำหนักที่ต่างกันประมาณ4 กรัมอย่างที่เราวัดเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าเราสัมผัสได้นะผมมีความรู้สึกว่า V4 เบากว่าพอสมควรเลยสัมผัสได้จริงๆผิวสัมผัสเอาจริงๆนะผมแอบรู้สึกว่า V4 มีความหนึบกว่านิดๆนะครับตอนนี้นิ้วของผมค่อนข้างชื้นพอสมควรคืออากาศร้อนนิดนึงนะครับรู้สึกว่า V4 ฝืดกว่า V4 มีความฝืดกว่าเรื่องรูปทรงเรื่องการจับผมคิดว่าคงไม่ต้องอธิบายมั้งมันเหมือนกับ V3 เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหมาะกับคนมือใหญ่แหละนะครับเป็นเมาส์ที่มีความแบนๆหน่อยมีความแบนกว่า G Pro นะครับแล้วก็ตรงกลางมีความแคบค่อนข้างสูงนะครับการจิกตัวเมาส์การจับแบบ Core Grip Aggressive Core Grip ผมคิดว่าโอเคมากๆสำหรับรูปทรงแบบนี้คิดว่าเรื่องรูปทรงข้ามไปดีกว่านะคือโครงสร้างเมาส์ข้างในเขามีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นก่อนนะครับน้ำหนักเบาลงแต่เรื่องของความแข็งแรงบีบแรงๆไม่มีอาการกรอบแกรบเลยนะครับความแข็งแรงยังคงเดิมหรือมากกว่าเดิมอีกอันนี้เท่าที่ผมรู้สึกนะครับน้ำหนักเบากว่าแต่มีความแข็งแรงมากกว่าคือ2ตัวนี้ข้างในไม่เหมือนกันนะครับโครงสร้างข้างในไม่เหมือนกันแล้วก็ตัวรับPolling Rate 8,000ครับมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่นะครับเขาก็จะมีไฟ LED โชว์เรื่องของสถานะนะครับสามารถบอก DPI Polling Rate แล้วก็ปริมาณแบตได้นะครับอยู่ที่เราตั้งค่านะครับก็ดูแล้วน่าจะมีความเสถียรมากกว่าเดิมนะในเรื่องของการส่งสัญญาณไร้สายครับเรื่องภายนอกมันมีความเหมือนกันก็จริงนะครับแต่ภายในเนี่ยมีการอัปเกรดที่ผมคิดว่าก้าวกระโดดเหมือนกันคือก่อนหน้าเนี่ย Razer Deradder V4 Pro ครับจะเป็นเมาส์ที่มีเซ็นเซอร์ดีที่สุดใน Razer นะครับแต่ตอนเนี้ยมีการอัปเกรดเรื่องของเซ็นเซอร์ครับซึ่งตอนนี้ครับ Razer เขาได้ใช้เซ็นเซอร์ Focus Pro Optical Gen 3 แล้วนะครับซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ตัวใหม่ล่าสุดในโลกนะครับมี DPI สูงสุดมีค่า IPS สูงสุดแล้วก็มีค่าความเร่งที่ดีที่สุดนะครับพูดง่ายๆคือเซ็นเซอร์ตัวนี้ดีที่สุดในบรรดาเกมมิ่งเกียร์ทั้งหมดแล้วก็อีกหนึ่งความแรงครับคือเรื่องของ MCU หรือว่าตัวประมวลผลนะครับซึ่งปกติเนี่ยหลายๆแบรนด์ก็จะใช้ Nordic ใช่ไหมครับ 54 เวอร์ชันต่างๆ 54 H20 ก็จะเป็น MCU ตัวที่แรงที่สุดอย่างที่เรารู้จักกันนะครับจะอยู่ในพวกเมาส์ ATK เวอร์ชัน Extreme นะครับจะมีค่า latency ที่ต่ำมากๆส่วนสัญญาณไวมากๆแต่ตอนนี้ครับ Razer เขาไม่ได้ใช้ Nordic นะครับเขาใช้ยี่ห้อของ Iroha นะครับ AB1623 นะครับซึ่งถ้าเกิดมันเปรียบเทียบเรื่องของความแรงนะมันก็จะมีความแรงเทียบเท่ากับ MCU Nordic 54H20 แหละในเมาส์ ATK Version Extreme นะครับคือมันจะมีความแรงใกล้ๆกันนะครับมีความสามารถที่โหดพอๆกันเพราะฉะนั้น MCU หรือว่าตัวประมวลผลนะครับก็ยังถือว่าอยู่ในระดับท็อปนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับตัว MCU ของ Nordic นะซึ่งการที่เราใช้เซ็นเซอร์กับ MCU ตัวใหม่นี้นะครับเราก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ที่ชื่อว่า Frame Sync นะครับมันคืออีกขั้นของ Motion Sync นะครับแต่ตัวนี้เราก็เลือกปิดเปิดไม่ได้ในซอฟต์แวร์นะครับมันจะช่วยการซิงค์เรื่องของข้อมูลการส่งสัญญาณนะครับระหว่างคอมระหว่าง MCU นะครับมันก็จะมีการซิงค์ที่ตรงกันมากขึ้นซึ่งสิ่งนี้มันจะช่วยลดค่า latency ครับทำให้ตัวเมาส์ส่งสัญญาณได้ไวมากขึ้นแล้วก็ประหยัดพลังงานมากขึ้น
อะไรต่างๆประมาณเนี้ยพูดง่ายๆคือเมาส์ตัวนี้จะแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะพอสมควรกับเทคโนโลยี MCU กับเซนเซอร์ใหม่ตัวนี้อีกหนึ่งประเด็นคือเรื่องของสวิตช์คลิกครับอันเนี้ยใช้เป็น Optical Gen 4 แล้วเป็น Optical Switch นะครับมีความแตกต่างกับ V3 พอสมควรคือ V3 อ่ะอย่างที่ผมเคยรีวิวเคยกดไปมันจะเป็นสวิตช์ที่มีความนุ่มๆอยู่แต่ตัวเนี้ยต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยตัวนี้จะมีความคมมีความแหลมเสียงจะมีความดังมากกว่ามีความสแปมได้ไวมากกว่าคือตัวเนี้ยมันมีความนุ่มมันแอบจะมีความแบบเราจะกดรัวติดต่อกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ตัวเนี้ยเราจะกดรัวได้รัวๆยาวๆเลยจะมีความคลิกได้ไวกว่าอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของ Scroll Wheel ครับอันเนี้ยเขาใช้ Scroll Wheel เป็น Optical นะครับผมกล้าพูดว่า Scroll Wheel ตัวนี้ดีที่สุดในบรรดาเกมมิ่งเกียร์ทั่วโลกครับ Scroll Wheel ตัวนี้ดีสุดมันแบ่งสเต็ปชัดเจนแล้วก็เลื่อนได้แบบแม่นยำมากๆนะครับแล้วก็มีความนิ่งสูงพอสมควรผมโคตรชอบเลยชอบพอๆกับการเปลี่ยนแปลงของสเปคภายในเลย Scroll Wheel นี่เลื่อนสนุกมากเดี๋ยวไปฟังเสียงการคลิกแล้วก็เสียง Scroll Wheel ของเมาส์2ตัวนี้กันครับสมดุลตัวเมาส์ค่อนข้างดีนะครับไม่ได้มีความเอียงไปด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับอันนี้บาลานซ์สุดๆเลยนะครับแล้วก็ปริมาณแบตนะครับพื้นเรท 1,000 ใช้ได้ราวๆ180ชั่วโมงครับเพราะว่าตัวเซนเซอร์กับ MCU เขากินพลังงานน้อยครับแล้วก็สิ่งที่ว้าวมากๆครับ Razer สามารถตั้งค่าผ่านเว็บได้แล้วครับอันนี้ประทับใจมากๆนะครับหลังจากพี่จีนเขาทำมาตั้งนานแล้วโอเคกดเข้ามานะครับก็เรื่องของการรีแมปปุ่มเนอะแล้วก็เรื่องของการเซตเจ้าตัวรับว่าจะให้แสดงผลเป็นอะไรนะครับซึ่งเขาจะมีสัญญาณไฟบอกตามระดับนะครับสามารถปรับอะไรได้เยอะเลย performance ครับเรื่องของการเซต DPI ครับเราสามารถเซตเป็นสเตทได้แต่ผมก็ใช้แค่800แหละแล้วก็เรื่องของ polling rate ครับสูงสุดที่ 8,000 ครับเราเซตที่ 8,000 เลยตรงนี้เป็นการประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็การ calibration เรื่องของการเซตค่า reflectance แหละซึ่งจริงๆเราสามารถเซตได้ละเอียดมากๆนะครับในการกดตรงนี้แต่ผมก็ใช้เป็น medium ธรรมดานะ advanced ครับเป็นเรื่องของการเซตค่าเซนเซอร์อย่าง dynamic sensitivity อย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเราติ๊กเปิดนะครับเวลาเราตวัดตัวเมาส์ไปตัวเมาส์จะมีการเพิ่ม DPI ชั่วขณะนะครับทำให้เราสามารถหันได้เร็วขึ้นเช่นเราตวัดนิดเดียวแต่เร็วๆนะตวัดฟึ๊บเราสามารถหันจากหน้าเป็นหลังได้เลยนะครับซึ่งอันนี้เราสามารถเซตได้ว่าจะให้มันมีค่าการหน่วงเท่าไหร่นะครับตรงนี้ต้องมาลองเล่นเองแล้วลองจูนให้เข้ากับตัวเราแต่ผมก็ไม่อยากจะแนะนำให้เปิดเท่าไหร่เพราะว่ามันจะทำให้การเคลื่อนที่เป้าของเราไม่เป็นธรรมชาตินะครับมันจะเหมาะกับคนที่แบบต้องการหันเร็วๆจาก180องศามันจะเหมาะแบบนั้นมากกว่าแต่ส่วนตัวผมจะไม่แนะนำให้เปิดละกันนะแล้วก็ตรงนี้เป็น sensor rotation ครับก็ไม่แนะนำให้เปิดเช่นกัน DPI ครับ 8,000 ชิวๆครับ 8,024 ด้วยซ้ำความรู้สึกในการใช้งานจริงผมบอกก่อนผมเป็นแฟน Viper มี Viper ทุกรุ่นนะครับแล้วก็ชอบที่สุดคือ Viper V2 ทุกวันนี้ผมยังชอบ V2 อยู่เลยนั่นแหละตัวเนี้ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกไปเรื่องของภายนอกมันเหมือนกันนะครับเรื่องของรูปทรงเหมือนกันซึ่งผมคิดว่าโอเคแล้วนะครับถ้าเกิดมันดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นรูปทรงเดิมได้เลยเพียงแต่ว่าอัปเกรดเรื่องของน้ำหนักที่เบาขึ้นอันนี้เห็นด้วยอันนี้ดีมากนะครับน้ำหนักเบาแต่โครงสร้างแข็งแรงกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำนะครับในความรู้สึกผมเรื่องของสวิตช์คลิกกับซอฟต์วิวที่มีการเปลี่ยนแปลงอันนี้ถือว่าโอเคครับดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเรื่องของสเปคภายในแรงขึ้นอันนี้เห็นด้วยอันนี้โอเคครับดีขึ้นกว่าเดิมพูดง่ายๆคือ V4 ดีเกือบทุกด้านในเรื่องของภายในนะสเปคแรงขึ้นการส่งสัญญาณเร็วขึ้นอะไรต่างๆทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย MCU ตัวใหม่เซนเซอร์ตัวใหม่ทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยแต่ถ้าเกิดคนที่มี V3 อยู่แล้วควรที่จะเปลี่ยนไหมในความเห็นของผมนะครับผมคิดว่า V3 ยังดีอยู่คือการเปลี่ยนแปลงมันดีขึ้นก็จริงนะครับแต่พอเวลาเล่นจริงๆเราไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเห็นชัดขนาดนั้นมันจะยิงได้แม่นยำขึ้นขนาดนั้นซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เห็นชัดแบบก้าวกระโดดไม่ได้เห็นชัดจนต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกว่าจนต้องไปเปลี่ยนอะไรประมาณนี้ผมไม่รู้สึกอย่างนั้น V3 ยังดีอยู่นะครับถ้าเกิดไม่เดือดร้อนเรื่องเงินผมก็อยากจะเชียร์ให้เปลี่ยนเป็น V4 เพราะว่ามันดีกว่าทุกด้านแต่ถ้าเกิดคิดว่ามี V3 อยู่แล้วเรื่องเงินมันก็อาจจะเป็นปัญหาเหมือนกันผมคิดว่า V3 ยังดีอยู่นะครับคือถ้าเกิดผมไม่ได้ทำช่องผมก็จะยังไม่ซื้อ V4 ผมอาจจะรอลดราคาอีกนิดนึงผมจะยังไม่ซื้อ V4 ถ้าเกิดไม่ได้ทำช่องนะแต่เราทำช่องเนอะเราก็ต้องซื้อมารีวิวให้ดูกันประมาณนี้ในความเห็นของผมนะครับคิดไม่เหมือนกันไม่เป็นไร
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับมันอยู่ข้างในก็จริงเราอาจจะไม่ได้สัมผัสโดยทางกายภาพนะครับมันจะเป็นเรื่องของความรู้สึกเรื่องของสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับเรื่องของความรวดเร็วในการส่งสัญญาณซึ่งอันนี้มันก็ถือว่าRazer เขาพัฒนาแล้วกันเพราะว่าเซนเซอร์ก็ดีที่สุดในวงการแล้วนะครับ MCU ตัวใหม่ที่มีความแรงเทียบเท่ากับ Nordic 54H20 อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องชื่นชม Razer แหละเขามีการพัฒนาตลอดนะครับแล้วก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งในปัจจุบันในตอนนี้ในความรู้สึกของผมนะครับนั่นแหละตอนนี้ Logitech เขามี Super Style ใช่ไหมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับผมจะเอา Super Style มาเปรียบเทียบกับ V4 ว่าตัวไหนมันเด่นด้านไหนแล้วเราควรจะเสียตังค์ให้ตัวไหนแต่ผมสรุปตอนนี้เลยแล้วกันถือว่าสปอยเลยซึ่งมันสปอยได้นะครับเราถนัดรูปทรงไหนไปรูปทรงนั้นแค่นี้นะครับเจอกันกับคลิปหน้าครับ